เรื่องแปลกเรื่องลึกลับเรื่องที่โลกไม่เคยบอกคุณ มาค้นหาความพิศวงที่ซ่อนอยู่รอบโลกไปด้วยกัน กับเรื่องแปลกทะลุโลกพิพิธภัณฑ์องคชาตไอซ์แลนด์ Icelandic Philological Museum ในเรกยาวิกเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งเดียวในโลกที่อุทิศให้กับอวัยวะเพศมีตัวอย่างมากกว่า280ตัวอย่างซึ่งเป็นตัวแทนของสัตว์บกและสัตว์ทะเล93ชนิดรวมทั้งมนุษย์และทั้งหมดนี้รวบรวมโดยคนคนเดียวมันเริ่มเป็นเรื่องตลกในปีพุทธศักราช 2517 ซิกุโด ยาทาซอน เป็นอาจารย์ใหญ่อายุ 33 ปีในโรงเรียนมัธยมศึกษา เมื่อเพื่อนร่วมงานมอบอวัยวะเพศของวัวให้เขา หลังจากได้ยินว่ายาทาซันมีอวัยวะเพศเหมือนเด็ก ในไม่ช้า ครูคนอื่นๆที่ทำงานในสถานีล่าวาฬใกล้ๆ ก็เริ่มนำอวัยวะเพศของวาฬมาให้เขาเพื่อแกล้งเขาในที่สุดมันก็ทำให้เขามีความคิดว่าการเก็บตัวอย่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิดอาจเป็นเรื่องน่าสนใจในช่วงแรกการรวบรวมอวัยวะเหล่านี้ดำเนินไปอย่างช้าลงและในปี 1980 เขามีเพียง 13 ตัวอย่างจากวาฬ 4 ตัวและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบก 9 ชนิดอวัยวะดังกล่าวมาจากสัตว์เลี้ยงในฟาร์มจากโรงฆ่าสัตว์ในขณะที่ชาวประมงจัดหาปลาวาฬและสัตว์ทะเลอื่นๆให้เขาเมื่อมีการบานการล่าวาฬเชิงพาณิชย์ในปี 1986 ยาทาซันเริ่มเก็บเกี่ยวอวัยวะเพศของวาฬจากเหยื่อที่ติดอยู่บนชายฝั่งในปี 1990 ของสะสมของเขาเพิ่มขึ้นเป็น 34 ตัวอย่างและเมื่อพิพิธภัณฑ์เปิดในเรกยาวิกในเดือนสิงหาคม 1997 ตอนนี้มีตัวอย่างมากกว่า 280 ตัวอย่างจากสัตว์ 93 ชนิดที่พบในไอซ์แลนด์ ส่วนจัดแสดงที่ใหญ่ที่สุดคือปลายอวัยวะเพศของวาฬสีน้ำเงินที่มีความยาว 170 เซนติเมตรและหนัก 70 กิโลกรัมในขณะที่แฮมสเตอร์ตัวที่เล็กที่สุดคือแฮมสเตอร์มีความยาว 2 มิลลิเมตรซึ่งต้องการแว่นขยายเพื่อมองเห็นพิพิธภัณฑ์นี้มีงานศิลปะและสิ่งของในทีมอวัยวะเพศชายมากมายเช่นโคมไฟที่ทำจากถุงอัณฑะของวัวไม้เท้าที่ทำจากอวัยวะเพศของวัวลิงที่แกะสลักไม้และคอลเลกชันของรูปปั้นอวัยวะเพศชายเคลือบสีเงินซึ่งเป็นตัวแทนของเหรียญเงินที่ให้เป็นรางวัลในปี 2008 ทีมแฮนด์บอลโอลิมปิกของไอซ์แลนด์พิพิธภัณฑ์นี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเรกยาวิกและมีผู้เยี่ยมชมหลายพันคนในแต่ละปีซิกรูโด ฮิยาทาซันคือผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์อวัยวะเพศชายของไอซ์แลนด์ Icelandic Philological Museum ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งเดียวในโลกที่อุทิศให้กับอวัยวะเพศผู้การก่อตั้งพิพิธภัณฑ์เขาเปิดพิพิธภัณฑ์อย่างเป็นทางการในเรกยาวิกเมื่อเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2540 คริสตศักราช 1997 ในปี 2011 เขาได้ส่งต่อการบริหารพิพิธภัณฑ์ให้กับยาทูร์ กิสลี ซิกูดิซันเฮยาทูร์ กิสลี ซิกูดิซันลูกชายของเขาเสียชีวิตเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567-2024 ในวัย 82 ปี ปัจจุบันพิพิธภัณฑ์นี้จัดแสดงตัวอย่างอวัยวะเพศและชิ้นส่วนของอวัยวะเพศมากกว่า 300 ชิ้นจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเกือบทุกชนิดทั้งบนบกและในทะเลที่พบในไอซ์แลนด์หุ่นยนต์อุ้มบุญการประชุมหุ่นยนต์โลกปี 2025 กำลังจัดขึ้นที่กรุงปักกิ่งแต่ก็มีข่าวในวงการเทคโนโลยี AI ว่าทีมวิจัยนำโดยดร.จางฉีเฟิงจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีหนันหยางประเทศสิงคโปร์กำลังพัฒนาหุ่นยนต์อุ้มบุญตัวแรกของโลกโดยหุ่นยนต์ดังกล่าวจะมีมดลูกเทียมในตัวซึ่งสามารถจำลองการตั้งครรภ์และการคลอดบุตรได้จริงซึ่งอาจต้องใช้เวลาตั้งครรภ์ถึง 10 เดือนโดยราคาส่วนตัวและจะไม่เกิน 100,000 หยวนและคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายใน 1 ปีหุ่นยนต์ช่วยเจริญพันธุ์แตกต่างจากหลอดทดลองและการอุ้มบุญแบบดั้งเดิมระบบนี้ไม่เพียงแต่จำลองสภาพแวดล้อมภายในมดลูกเท่านั้นแต่ยังติดตั้งอยู่ในร่างกายหุ่นยนต์ที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์
ช่วยให้แม่หุ่นยนต์สามารถจำลองประสบการณ์ของมนุษย์ตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงคลอดได้จางฉีเฟิงกล่าวที่บ่ายว่ามดลูกเทียมนี้เลียนแบบมดลูกของมนุษย์และถูกผสานเข้ากับตู้ฟักไข่หุ่นยนต์จากนั้นจึงนำไปวางไว้ภายในท้องของหุ่นยนต์เพื่อตอบสนองความต้องการของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการมีลูกโดยไม่ต้องการตั้งครรภ์และผู้ที่ต้องการมีภรรยาโดยไม่ต้องการแต่งงานฟังก์ชันภรรยาหุ่นยนต์ของเราช่วยให้พวกเขาสร้างทารกได้หลักการทางเทคนิคของหุ่นยนต์อุ้มบุญคือความสามารถในการจำลองกระบวนการพัฒนาตัวอ่อนทั้งหมดตั้งแต่การฝังตัวและการพัฒนาไปจนถึงการคลอดตามธรรมชาติเปลือกนอกของหุ่นยนต์จำลองการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของช่องท้องของหญิงตั้งครรภ์รวมถึงการป่งพองและการเคลื่อนไหวของทารกในครรภ์ภายในตัวเครื่องซึ่งผ่านการควบคุมอุณหภูมิระบบส่งสารอาหารและระบบกำจัดของเสียได้เข้ามาแทนที่การทำงานของมดลูกมนุษย์อย่างไรก็ตามในขั้นตอนนี้หุ่นยนต์อุ้มบุญยังคงมีข้อถกเถียงและข้อจำกัดทางเทคนิคมากมายซึ่งรวมถึงข้อเท็จจริงที่มดลูกเทียมรองรับการทดลองกับสัตว์เท่านั้นตัวอ่อนแกะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นาน4 สัปดาห์และตัวอ่อนหนูสามารถมีชีวิตอยู่ได้นาน6 วันแต่ยังไม่มีกรณีศึกษาที่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงตัวอ่อนมนุษย์ในเครื่องจักรตลอดกระบวนการทั้งหมดและยังคงต้องอาศัยความก้าวหน้าในกลไกทางสรีรวิทยาที่ซับซ้อนเช่นการเผาผลาญของรกการจำลองภูมิคุ้มกันและการพัฒนาระบบประสาทผู้เชี่ยวชาญบางคนยังวิพากษ์วิจารณ์ว่ารูปแบบหุ่นยนต์ไม่ได้เพิ่มมูลค่าอย่างมีนัยสำคัญต่อการตั้งครรภ์อุปสรรคสำคัญอยู่ที่เทคโนโลยีความเข้าที่ทำกันได้และโครงสร้างหุ่นยนต์เป็นเพียงกลเม็ดทางการตลาดเท่านั้นนอกจากนี้ยังต้องพิจารณาถึงความขัดแย้งและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์แบบพ่อแม่ลูกที่มีต่อจริยธรรมและสังคมแบบดั้งเดิมด้วยการทดลองเครื่องออโตเจกเตอร์เครื่องออโตเจกเตอร์ซึ่งเป็นเครื่องช่วยพยุงการทำงานของหัวใจและปอดแบบยุคแรกเริ่มที่พัฒนาโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวโซเวียตชื่อเซอร์เกย์ บรูโคเนนโกในช่วงทศวรรษที่ 1920 เครื่องจักรดังกล่าวประกอบด้วยปั๊ม2 ตัวคือวีนัสปั๊มและอาร์เทเรียมปั๊มและภาชนะบรรจุของเหลวเพื่อหมุนเวียนและเติมออกซิเจนในเลือดอุปกรณ์นี้ถูกนำมาใช้ในการทดลองที่น่าตกใจเพื่อรักษาอวัยวะที่ถูกตัดแยกออกจากร่างกายให้คงอยู่ได้เช่นศีรษะสุนัขที่ถูกตัดขาดดร. เซอร์กีย์ บรูโคเนนโกเป็นนักวิทยาศาสตร์รัสเซียในยุคสมัยการปกครองของโจเซฟ สตาลินหรือช่วงสงครามเย็นระหว่างโซเวียตและสหรัฐเขาเป็นนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอวัยวะภายในโดยเฉพาะระบบไหลเวียนเลือดและระบบหัวใจงานวิจัยส่วนใหญ่ของเขามักจะเกี่ยวกับการผ่าตัดเปิดหัวใจเป็นหลักจนวันหนึ่งเขาเริ่มไอเดียการสร้างเครื่องชุบชีวิตโดยมีจุดประสงค์เพื่อใช้รักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องระบบหมุนเวียนโลหิตระบบหัวใจและทดลองการค้ำจูนชีพของสิ่งมีชีวิตให้ฟื้นคืนชีพเพียงเวลาเล็กน้อยอีกครั้งด้วยการทดลองกับสุนัขที่มีเพียงหัวดร. บลูโคเนนโกพบว่าเขาสามารถค้ำจูนชีวิตของสุนัขที่โดนตัดหัวแล้วด้วยการนำหัวของพวกมันมาต่อกับเครื่องชุบชีวิตหรือที่มีชื่อว่าออโตเจกเตอร์ซึ่งประกอบด้วยหัวใจเทียมและปอดเทียมเครื่องนี้สามารถทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดของสุนัขที่ปราศจากลำตัวกลับมาทำงานได้อีกครั้งซึ่งหมายความว่าสุนัขที่ถูกตัดหัวออกไปแล้วสามารถฟื้นคืนชีพได้แม้ไม่มีลำตัวจากการทดลองพบว่าหัวสุนัขที่ถูกนำมาต่อเข้ากับเครื่องชุบชีวิตยังมีประสาทสัมผัสทั้ง5ทั้งรู้สึกเจ็บคันมองเห็นรวมถึงสามารถดมกลิ่นได้ยินและยังลิ้มรสได้มีการป้ายกรดน้ำผลไม้ไปที่ปากของมันเจ้าหมาก็ยังสามารถเลียลิ้มรสได้อยู่และเมื่อมีการใช้ค้อนทุบเบาๆที่โต๊ะมันก็กระดิกหูและขยับหัวตอบสนองด้วยโดยผลการทดลองระบุว่าสุนัขที่ฟื้นคืนชีพด้วยเครื่องนี้จะมีชีวิตโดยไร้ลำตัวได้ราว2 นาทีและสัตว์ทดลองส่วนใหญ่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาในขณะที่บางตัวไม่มีการตอบสนองใดๆทั้งนี้ภาพยนตร์ดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์จากทั่วโลกอย่างหนักว่าเป็นการแหกตาและมีการใช้เทคนิคพิเศษในการถ่ายทำรวมทั้งน่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ทางโซเวียตถ่ายทำและเผยแพร่ออกมาเพื่อโปรโมทและประกาศศักดาถึงความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ของประเทศเนื่องจากยุคนั้นเป็นยุคสงครามเย็นที่หลายๆประเทศต่างต้องงัดของดีมาโชว์โอ้อวดกันแต่ถึงอย่างนั้นผลงานการประดิษฐ์เครื่องออโตเจกเตอร์ของดร. บรูโคเนนโกนั้นเป็นของจริงอย่างไม่ต้องสงสัยแต่อาจไม่มีการบันทึกภาพเอาไว้ก็เท่านั้น
แม้ว่าการทดลองจะมีความน่าสะพรึงกลัวและมีประเด็นทางจริยธรรมแต่ผลงานของบลูโคเนนโกถือเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาเครื่องปอดและหัวใจเทียมที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในการแพทย์แผนปัจจุบันแมวตัวเดียวในโลกที่ได้เดินทางไปอวกาศหากเอ่ยถึงเฟลิเซตแน่นอนว่าทาสแมวอาจคุ้นหูกันบ้างเพราะเธอคือแมวเพียงตัวเดียวตัวแรกและตัวสุดท้ายที่มีโอกาสเดินทางไปท่องอวกาศในช่วงยุคบุกเบิกอวกาศโดยเฟลิเซตเป็นหนึ่งในกลุ่มแมวตัวเมียล้วนจำนวน 14 ตัวที่ได้รับเลือกจากโครงการอวกาศของฝรั่งเศสเธอได้รับการเปิดตัวเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2506 ซึ่งก่อนหน้านั้นเธอถูกพบตามท้องถนนในปารีสเฟลิเซตแมวจรจากปารีสที่กลายเป็นแมวตัวแรกและตัวเดียวที่เดินทางไปอวกาศและกลับมาได้อย่างปลอดภัยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2506 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการอวกาศของฝรั่งเศสรายละเอียดภารกิจการคัดเลือกเฟลิเซตเป็นหนึ่งในแมวเพศเมีย 14 ตัวที่ถูกคัดเลือกและฝึกฝนสำหรับการเดินทางในอวกาศโดยได้รับเลือกจากท่าทีที่สงบและน้ำหนักที่เหมาะสมการเตรียมตัวทีมงานได้ผ่าตัดฝังขั้วไฟฟ้าหรืออิเล็กโทรดเข้าไปในสมองของแมวเพื่อติดตามกิจกรรมทางระบบประสาทตลอดการบินการเดินทางเฟลิเซตถูกส่งขึ้นไปในอวกาศด้วยจรวดเสียงเวโรนิก AG-1 จากฐานปล่อยในแอลจีเรียสภาพไร้น้ำหนักการบินเป็นแบบโค้งวิถีหรือ suborbital flight ใช้เวลาประมาณ 13 นาที โดยแมวได้สัมผัสกับสภาพไร้น้ำหนักเป็นเวลาประมาณ 5 นาที และทนทานต่อแรง G สูงถึง 9.5 G การกลับสู่พื้นโลกส่วนหัวของจรวดที่มีแคปซูลของแมวได้แยกตัวออกมาและลงสู่พื้นโลกอย่างปลอดภัยด้วยร่มชูชีพผลลัพธ์และมรดกการวิจัยแม้ว่าเฟลิเซตจะรอดชีวิตจากการเดินทางแต่2 เดือนต่อมามันก็ถูกการุณฆาตเพื่อให้ทีมนักวิทยาศาสตร์สามารถชันสูตรสมองเพื่อศึกษาสาเหตุและผลกระทบของการเดินทางในอวกาศได้อย่างละเอียดการยอมรับเรื่องราวของเฟลิเซตถูกลืมไป10 ปีแต่ในปีพ.ศ. 2562 ได้มีการเปิดตัวรูปปั้นทองสำริดเพื่อเป็นเกียรติต่อการมีส่วนร่วมทางวิทยาศาสตร์ของมันที่มหาวิทยาลัยอวกาศนานาชาติในเมืองสตราสเบิร์กประเทศฝรั่งเศสมนุษย์ต้นไม้เดเดโคสวารามนุษย์ต้นไม้ผู้ไม่ยอมแพ้แม้ร่างกายจะกลายเป็นเปลือกไม้เดเดโคสวาราเกิดในปี 1971 ใช้ชีวิตวัยเด็กเหมือนเด็กทั่วไปวิ่งเล่นทำงานเป็นช่างไม้มีครอบครัวมีความฝันเหมือนคนธรรมดาจนกระทั่งวันหนึ่งบาดแผลเล็กๆที่หัวเข่ากลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันจบหลังจากแผลนั้นหายไปผิวหนังของเขาเริ่มมีหูดขึ้นทีละนิดทีละนิดแล้วมันก็ลุกลามไปทั่วทั้งมือเท้าแขนขาและในที่สุดหูดเหล่านั้นหนาและแข็งจนดูเหมือนเปลือกไม้กิ่งไม้ยื่นออกมาจากร่างกายตอนที่อาการรุนแรงที่สุดน้ำหนักรวมของติ่งเนื้อที่ปกคลุมร่างกายของเขาเกินกว่า6 กิโลกรัมลองคิดมีเนื้อแข็งๆหนักๆเกาะอยู่ตามตัวเหมือนใส่ชุดไม้ทั้งวันทั้งคืนเขาต้องเลิกอาชีพช่างไม้ที่รักและถูกจ้างให้ไปแสดงในคณะละครสัตว์เพื่อหาเลี้ยงชีพแต่เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นั้นในปี 2007 แพทย์ตรวจพบว่าเขาป่วยด้วยโรคหายากชื่อว่า Ectodermal Dysplasia Verruciformis หรือ EV ซึ่งเป็นโรคพันธุกรรมที่ทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่องและไม่สามารถควบคุมเชื้อไวรัส HPV ได้ในคนทั่วไปเชื้อ HPV อาจจะทำให้เกิดหูดเล็กๆแต่ในกรณีของเดเดมันกลายเป็นติ่งเนื้อจำนวนมหาศาลที่โตขึ้นเรื่อยๆแบบไม่มีวันหยุดปี 2008 ทีมแพทย์ตัดสินใจทำการผ่าตัดครั้งใหญ่ตัดเนื้อส่วนเกินออกไปเกือบ 95% หลังผ่าตัดเดเดกลับมาจับช้อนกินข้าวเองได้อีกครั้งแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่มันคือช่วงเวลาที่เขาได้กลับมาเป็นคนธรรมดาอีกครั้งแต่โรคนี้ไม่มีทางรักษาให้หายขาดติ่งเนื้อเริ่มงอกขึ้นมาใหม่อย่างช้าๆการผ่าตัดจึงเป็นแค่การซื้อเวลาไม่ใช่การรักษาถาวร
แม้จะต้องเจ็บปวดซ้ำๆเดเด้ก็ยังไม่ยอมแพ้ เขายอมรับการรักษาหลายรูปแบบ พยายามใช้ชีวิตท่ามกลางสายตาที่ทั้งสงสารและหวาดกลัวจากผู้คน บางคนมองเขาเหมือนตัวประหลาด บางคนมองด้วยความเวทนา แต่เดเด้ไม่เคยโกรธ เขาแค่ขอให้ได้ใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี เขาเสียชีวิตในปี 2016 ด้วยวัย 44 ปี จากภาวะแทรกซ้อนของโรค แต่ชื่อของเขายังคงถูกจดจำในฐานะมนุษย์ต้นไม้ ผู้เป็นกรณีศึกษาสำคัญของวงการแพทย์ และยังสะท้อนคำถามใหญ่ๆ เกี่ยวกับการเข้าถึงการรักษา และการปฏิบัติต่อผู้ป่วยโรคหายาก เรื่องของเดเด้ไม่ใช่แค่เรื่องของโรคประหลาด แต่มันคือเรื่องของความทรหดและจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ เขาไม่เคยยอมให้โรคมาทำลายความเป็นมนุษย์ของเขา แม้ร่างกายจะกลายเป็นเปลือกไม้ แต่หัวใจของเขายังเป็นเหล็กกล้า ติดตามทุกความลึกลับเหนือธรรมชาติได้ที่เรื่องแปลกทะลุโลก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Mysterious World